mencipta lagu Umat Tujuh. Kalau nutu kalau bunyi ada roh Tuhan cipta aja Umat Tujuh ni basuh benua. Anu mencipta mereka tak kalau bunyi mereka waktu ni tahu pun anak-anak juga aja Arida, Ayi Krik, habis gaduh lari ni bukit dulu macam Umat Tujuh yang nak marih. Anak kena tahu juga จากเหตุการณ์สึนามิเมื่อปีพ.ศ. 2547 ส่งผลทำให้นักท่องเที่ยวและผู้คนที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งทะเลได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ร้ายแรงที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนเช่นเดียวกันกับกลุ่มชาวเลอูลักลาโวยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นจนทำให้บ้านเรือนเสียหายแต่เชื่อไหมคะว่าไม่มีใครเลยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนื่องมาจากเรื่องเล่าและภูมิปัญญาของกลุ่มชาวเลอูลักลาโวยที่ส่งผลต่อการรอดชีวิตในเหตุการณ์สึนามิที่ผ่านมาอะไรที่ไม่เคยเห็นอย่าว่าไม่มีมันมีนะครับคลื่น7 ลูกนี่สามารถสอนให้ชาวรักละโวยที่ได้ฟังนิทานเรื่องนี้เพราะว่าโอ้โหคือหนึ่งคือมันมีเรื่องจริงที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าคลื่น7 ลูกนี่ล้างโลกก็บอกว่าคลื่นใหญ่จริงๆคนที่เนี่ยพอวันที่สึนามิมาน้ำแห้งปุ๊บคนที่นี่ก็จะรู้แล้วว่าอ๋อผู้เฒ่าเล่าเมื่อก่อนคือน่าจะเป็นเรื่องจริงทุกคนก็เลยไม่ออกทะเลอยู่บนบกทุกคนก็เลยรอดจากคำที่บอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ว่าคลื่น7 ลูกคือคลื่นล้างโลกกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยนอกจากจะอาศัยอยู่บนพื้นที่สูงของประเทศไทยแล้วยังกระจายตัวอยู่ในพื้นที่อื่นๆอย่างเช่นในพื้นที่ชายแดนพื้นที่ป่าเขารวมถึงชายทะเลและเกาะแก่งต่างๆที่เรารู้จักกันในชื่อชาวเลซึ่งในประเทศไทยมีกลุ่มชาวเลอยู่3 กลุ่มคือมอร์แกนมอร์แกลนและอูรักลาโวยกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลอูรักลาโวยเป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในแถบทะเลฝั่งอันดามันทางภาคใต้ของประเทศไทยมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะพื้นที่บนเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ที่พวกเขาเดินทางเข้ามาอาศัยอยู่เป็นแห่งแรกจนถือได้ว่าเป็นเมืองหลวงของชาวอูรักลาโวยในอดีตจากนั้นจึงค่อยๆกระจายตัวออกไปตามหมู่เกาะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกาะพีพีเกาะจำจังหวัดกระบี่เกาะลีเป๊ะเกาะอาดังเกาะบูโหลนจังหวัดสตูลรวมถึงเกาะภูเก็ตเกาะลันตาหรือที่ชาวเลรู้จักกันในนามของปูเลาซาตักเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นเกาะศูนย์กลางของเกาะน้อยใหญ่โดยรอบอีก53 เกาะพื้นที่เกาะลันตาแห่งนี้จึงมีความหลากหลายทางเชื้อชาติที่อยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนานเช่นเดียวกับประชากรกลุ่มเล็กๆบนเกาะอย่างกลุ่มชาวเลอูลักลาโวยผู้ได้ชื่อว่าเป็นคนกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่บนเกาะลันตาชุมชนชาวเลหรือกลุ่มชาติพันธุ์อูรักลาโวยบนเกาะลันตาจังหวัดกระบี่มีอยู่ด้วยกันถึง5 ชุมชนได้แก่บ้านในไร่บ้านโต๊ะบาหลิวบ้านคลองดาวบ้านหัวแหลมและบ้านสังกะอู้ในทุกวันนี้สัดส่วนครัวเรือนของชาวอูรักลาโวยบนเกาะลันตามีแต่จะลดน้อยลงเรื่อยๆซึ่งปัจจุบันเหลือเพียง6.12%เท่านั้นจากการถูกกลืนกลายไปกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นความเปลี่ยนแปลงจากกระแสสังคมที่เกิดขึ้นและการสูญหายทางภาษากำลังเป็นสิ่งที่กระทบอย่างมากต่อกลุ่มคนเล็กๆเหล่านี้เมื่อก่อนบ้านจะไม่มีบ้านแบบนี้บ้านมุงจากตาปูเขาไม่เคยใช้เมื่อก่อนใช้ผูกเลย
เมื่อก่อนบ้านมีใต้ถุนบ้านจะสูงได้ใช้ทำอะไรที่ใต้ถุนบ้านสมัยก่อนคนที่นี่จะอยู่ริมทะเลข้างบนจะไม่มีบ้านพอสึนามิมาเลยมูลนิธิของสุพรรณนิมิตรขอสั่งบ้านให้เลยให้ไปขึ้นข้างบนถ้าแค่ริมทะเลเขาจะไม่สั่งให้เขาป้องกันเพื่อต่อไปข้างหน้าเพื่อเกิดสึนามิอีกชาวเลเรามันนอนต้องได้ยินเสียงคลื่นผมชื่อสุทินทะเลลึกอาชีพเป็นอาชีพประมงมีกันออกทะเลไปวางอวนกุ้งอวนปลาทำใส่ปลาไปดำหอยดำสารพัดเมื่อตอนเช้านั้นจะดูเมฆก่อนว่าจะมีพายุไหมถ้าคนตกจากบ้านจะส่วนมากจะไม่ค่อยออกบางทีทิศทางบางทีถ้าเกาะไม่เห็นถ้ามีดวงอาทิตย์เราจะรู้ว่าลมอันไหนมาลมฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งตะวันออกมาเหมือนลมน้อยๆนี่เขาเรียกลมอาเงนตาราถ้าเป็นลมตีเมอร์มันมีลมออกมันมี3ตีเมอร์มาตารีจะมาตรงๆเลยถ้าตีเมอร์ปาดักจะมาช่วงนี้ถ้าเป็นลมตารามาช่วงนี้มีอังเงินบาไรเป็นลมทิศตะวันตกอังเงินบาไรมันมีหลายชื่อมีอังเงินใบลาวุยอังบาไรตะไยโยปานนะถึงมีฝั่งทิศใต้ใบดายาซาตัดมีชื่อลมพอมันมาไม่ตรงกันมันถ้าออกวันกุ้งนั้นถ้าเจ็บกุ้งเยอะอันส่วนมากจะเป็นลมใบลาวุยคนรุ่นใหม่สุดๆมันวัยรุ่นนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยรู้ว่าลมอะไรเขาจะรู้ไม่หมดอย่างคลื่นนี้อันที่สูงต่ำอันใหญ่ๆเรามองถ้าไม่สังเกตดีๆจะไม่รู้ว่ามีคลื่นเก่าเนี่ยที่จะเห็นเป็นเนินออกมาแต่อย่ามองในผิวน้ำต้องสังเกตคลื่นนั้นเวลาไม่เห็นเกาะเราคลื่นนั้นมันจะมาทิศทางเดียวไงเราเลยจะรู้ว่ามันเป็นคลื่นน้อยๆแบบนี้มันมาเราต้องเชี่ยงไปแบบแต่ให้รู้ว่าเราอยู่ตอนเราไปเราอยู่ทิศไหนแต่บางทีเราไปอยู่ฝั่งนู้นเราต้องพอขึ้นมาเราต้องเชี่ยงขึ้นไปน้อยๆคนสมัยก่อนจะสู้คนอุรักไม่ได้เรื่องออกหาปลาคนอุรักมันชำนาญในทะเลไงเขาอยู่กับเลเขารู้กลางคืนจะรู้ว่าอันนี้ปลาอะไรว่ายน้ำมันมีพรายน้ำไงเพราะปลาว่ายจะไม่เหมือนกันช่วงนี้เพราะว่าเรือมันออกเยอะของในทะเลน่าจะน้อยลงผมชื่อวีรพัฒน์ทะเลลึกครับอายุ23 ปีคือตอนเด็กๆดูแล้วครับตั้งแต่อยู่ตอนอนุบาลแต่ว่ายังไม่ยังไม่รู้แบบว่าโดยเริ่มอยู่ป .1 เริ่มสนใจคนที่สอนคนแรกคุณตามาสีทะเลลึกเป็นคนตีโทนคู่ตีรามนาด้วยนักดนตรีแบบมืออาชีพเลยแกตอนแรกผมไม่ร้องเถียแบบมาร้องช่วงหลังๆช่วงไปอยู่ประมาณอายุ15-16 ปีแบบตอนนั้นคือตีอย่างเดียวก่อนเพลงเนี่ยเพลงที่เราเล่นอยู่เพลงรามนาพวกเราเก่งจะใช้ภาษามาลายูทั้งนั้นเลยแต่มันคล้ายกันบางทีเราก็รู้ผมก็รู้ว่าอันนี้คืออันนี้บางทีอันไหนที่ไม่รู้ก็ถามคุณตาก็เริ่มได้รู้เรื่อยๆว่าอันนี้คืออะไรเราก็เพลงได้มันเราได้ภาษาชาวลีแล้วพอเราไปร้องเพลงภาษาอิมาลายูมันไม่ต่างกันเยอะเพียงว่าบางทีมันก็ว่าเราร้องเพลงมันเหมือนกับเราเล่าของชาวลีเหมือนกันแต่ของเขามันจะเล่าอีกมันไปผิดเพี้ยนนิดนึงคือเราได้รู้บางคำเราก็ได้รู้เรื่อยๆว่าอันนี้มันเพี้ยนไปนิดนึงมันต้องใช้คำนั้นสำคัญกับชีวิตผมด้วยกับชุมชนคือมันขาดไม่ได้มันเป็น
สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงประเพณีอะไรคือต้องใช้รำมนาหมดคือถ้าคนอื่นเขามาดูเขาจะรู้หมดว่าเป็นอุรักละเวยแน่นอนเพราะว่าเขาเล่นรำมนาคือรำมนาเป็นการเล่นของอุรักละเวยอยู่แล้วถ้าตัวภาษาอุรักละโวยหายไปมนต์เสน่ห์ของเกาะลันตาก็คิดว่าน่าจะหายไปด้วยจริงๆแล้วเกาะลันตาสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาหรือว่าคนอื่นเข้ามาเนี่ยคือความสวยงามแห่งท้องทะเลชายหาดแต่สิ่งเหล่านี้มันคงอยู่ได้มันเสริมด้วยความลึกลับการมีมนต์เสน่ห์ของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าชาวเลอุรักละโวยนั่นแหละถ้าตัวภาษาแล้วก็วัฒนธรรมของพวกเขาหายไปตัววิถีชีวิตของกลุ่มชาวเลอุรักละโวยเนี่ยมันจะค่อยๆเลือนลางแล้วก็จางลงกลายเป็นชาวประมงปกติที่ไม่ใช่กลุ่มอุรักละโวยที่มีเรื่องราวท้องถิ่นไว้อยู่ที่มีภาษาท้องถิ่นเป็นของตนเองถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะกักเก็บภาษาไว้ได้หรือว่าฟื้นคืนภาษากลับคืนมาได้แล้วมันจากไปพร้อมๆกับผู้อาวุโสในชุมชนความมีเสน่ห์ของเกาะลันตาความมีเสน่ห์ของชาวเลอุรักละโวยตรงนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆหายไปด้วยถ้าหากว่าเราไม่ได้ชะลอการสูญหายของภาษาพิธีลอยเรือปีนึงมี2 ฤดูเปลี่ยนฤดูแต่ละครั้งต้องทำพิธีลอยเรือให้กับบรรพบุรุษเพราะว่าคนที่นี่คือทำงานอยู่กับทะเลมาเนาะเป็นพิธีที่สะเดาะเคราะห์ของชาวรักละโวยแล้วก็ให้ของที่เอามาจากทะเลคืนไปแล้วก็ส่งคืนบรรพบุรุษกลับไปที่เดิมคือมันเป็นประเพณีที่ว่าบรรพบุรุษเขามาสนุกกันคือรำมนาคือเล่นจนรุ่งเลยเล่นจนว่าเรือเขาจะไปลอยกันยีทั้งคืน ถ้อยคำภาษาอุรักละโวยเหล่านี้เป็นหนึ่งในอัตลักษณ์สำคัญที่แสดงความเป็นตัวตนของกลุ่มอุรักละโวยซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งในภาษาที่อยู่ในภาวะวิกฤตใกล้สูญหายเต็มทีผมคิดว่าหายชาวเรามันจะหายหมดเลยเพราะว่าหนึ่งคือถ้าไม่ได้พูดภาษาพิธีกรรมก็ไม่ได้ทำเพราะว่าภาษาพิธีกรรมก็ทำด้วยภาษานะโต๊ะหมอต้องใช้ภาษาถ้าพูดไม่ได้ภาษานี้พิธีกรรมก็ทำไม่ได้สื่อสารกับบรรพบุรุษไม่ได้ส่งให้เขาไม่ได้ผมว่าสำคัญตรงนี้สำหรับกลุ่มชาวเลเนี่ยนะฮะอุรักละโวยเนี่ยนะฮะก็เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ในภาวะวิกฤตรุนแรงจำนวนคนเขามีไม่มากอยู่แล้วเขาก็จะเปลี่ยนภาษานะฮะจากการที่เป็นคนกลุ่มน้อยเนี่ยนะฮะแล้วอยู่ท่ามกลางคนกลุ่มอื่นๆอีกหลายกลุ่มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มีอำนาจทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆช่วงหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนไปใช้ภาษาไทยใต้ไม่กล้าใช้ภาษาของตัวเองเลยเพราะฉะนั้นภาษามันก็จะต้องตายลงไปเรื่อยๆพอมาตอนหลังเนี่ยมีนักศึกษาลงไปศึกษานะฮะไปทำเรื่องดนตรีเรื่องอะไรเนี่ยพอเรามีข้อเสนอลงไปว่าถ้าทำการฟื้นฟูเนี่ยเราทำการฟื้นฟูภาษานะเขาสนใจอยากจะทำอะไรนะฮะก็มาเริ่มทำงานกันได้เลยนักศึกษามาทำวิจัยอยู่เขาชื่อพนังป่านช่วยเขาจบแล้วผมมีโครงการของสกวไม่ดนเขาบอกว่าอยากในชุมชนอยากทำอะไรบ้างพี่ผู้ใหญ่ชื่อนิรัตน์หานทะเลเขาบอกว่านี่เรื่องภาษาเรานี่น่าจะทำนะทำได้ยังไงภาษาพูดภาษาเขียนไม่มีถ้าจะทำนะพาคนในชุมชน10 คนไปที่มหาลัยมหิดลคิดเองว่าถ้าไปแค่รุ่นเดียวมันจะพูดไม่เหมือนกันผู้เฒ่าพูดอีกแบบหนึ่งคนกลางอีกแบบเด็กอีกแบบก็เลยชวนเขาไปพิธีลอยเรือบ่งบอกว่าชาวรักละโวยมีอะไรที่ทำแปลกกว่าคนอื่นถ้าจะเห็นพิธีลอยเรือปุ๊บจะรู้ทันทีว่าเนี่ยอุรักละโวย
อัตลักษณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะดนตรีหรือแม้แต่ภาษาต่างก็มีการแลกเปลี่ยนหยิบยืมวัฒนธรรมจากกลุ่มชาติพันธุ์อื่นมาผสมผสานอย่างการตีกลองรามนาก็มีการสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากมาลายูหรือแม้แต่ภาษาอุรักลาโวยก็มีรากศัพท์เดียวกันกับภาษามาลายูหรือภาษามาเลเซียการเข้าใจภาษาเหล่านี้เป็นเหมือนกับกุญแจที่พาผู้คนกลับสู่อดีตทำให้เราเข้าใจตัวตนและวัฒนธรรมมากขึ้นภาษามันไปผูกกับความคิดผูกกับองค์ความรู้ต่างๆถ้าภาษาตายองค์ความรู้ต่างๆคือตายและอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของกลุ่มคนเนี่ยก็จะสูญเสียไปจากทุนเดิมของโครงการฟื้นฟูภาษาและวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์อุรักลาโวยเกาะลันตาในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาบวกด้วยความพร้อมไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรบุคคลเวลาและสถานที่นำมาสู่การสืบสานต่อยอดจนกลายเป็นหลักสูตรทวิภาษาของโรงเรียนสังกะอู้เด็กไม่ค่อยกล้าที่จะสัมผัสกับบุคคลภายนอกภาษาเริ่มที่จะสูญหายคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็จะใช้ภาษาอุรักลาโวยเด็กก็ฟังรู้เรื่องแต่มันไม่ได้ใช้ตลอดเวลาใช้บางคำทีนี้เด็กก็ซึมซับแค่บางคำแต่มันไม่ได้เป็นประโยคยาวๆเหมือนที่เขาพูดกันการสื่อสารบางอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะมีปัญหาเลยทำให้เกิดการฟื้นฟูในเรื่องของภาษาโดยบางเชยที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับเล็งเห็นแล้วว่าถ้าต่อไปภาษาอุรักลาโวยเนี่ยไม่ได้อยู่ในกับกลุ่มเยาวชนเนี่ยมันก็จะสูญหายไปเลยสื่อการเรียนการสอนเนี่ยสร้างความประทับใจแรกเลยสำหรับคนทุกกลุ่มหรือว่าคนทุกวัยดึงเอาภาพชีวิตหรือว่าเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันเข้าไปเป็นภาพวาดอยู่ในหนังสืออยู่ในตำราอยู่ในสื่อการสอนมันทำให้พวกเขารู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่เนี่ยมันมีคนเห็นแล้วนะน่าสนใจนะ 1. เด็กได้อ่าน 2. เราได้บันทึกเรื่องราวลงไปแล้วก็ 3. เรามีรูปภาพประกอบเหมือนกับสื่อที่เราผลิตเนี่ยเราจะไม่เน้นว่าเด็กเฉพาะเด็กที่ต้องอ่านเด็กเฉพาะเด็กที่ต้องดูแต่เราเล็งเป้าหมายว่าผู้ใหญ่ที่อ่านหนังสือไม่ได้เนี่ยเขาก็สามารถอธิบายรูปภาพที่เราวาดไว้ได้เราสามารถบันทึกเรื่องราวลงไปในสื่อแล้วจะเป็นตัวที่จะทำให้เด็กนี้ได้มีโอกาสเปิดได้มีโอกาสอ่านแล้วทำให้เด็กนี้มีโอกาสอนุรักษ์และก็เห็นความสำคัญไปนี้คุณจะไปไหนมะตอนแรกสุดเนี่ยในโครงการเนี่ยยังไม่มีคุณครูที่รู้ภาษาอุรักลาโวยการค้นหาคุณครูเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากนะสำหรับในพื้นที่อื่นแต่ว่าในพื้นที่สังกะอู้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยเนื่องจากว่าอาจารย์สุวิไลแล้วก็ทีมพี่เลี้ยงเนี่ยเขาได้พัฒนาศักยภาพตัวเยาวชนเนี่ยมาตั้งแต่เดิมตั้งแต่10 ปีที่แล้วเยาวชนหรือว่าน้องๆเหล่านั้นน่ะได้ร่วมทำงานมาตั้งแต่ต้นเด็กแล้วก็เยาวชนกลุ่มนี้เขารู้สึกว่าเขาได้รับโอกาสที่มากกว่าเด็กคนอื่นๆน้องก็ไม่เคยหลุดออกจากวงการที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูภาษาคนภายนอกมีส่วนช่วยเยอะบางทีเขาไม่มีแรงไงเขาคิดอยู่ในใจแต่เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงเขาก็ต้องปล่อยไปแต่ถ้ามีคนไปช่วยเขาสักนิดเดียวนั่นเองเนี่ยเขาก็จะมีความกระตือรือร้นทำเท่าที่ทำได้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมหลากหลายทางภาษาศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าอย่างโรงเรียนสังกะอู้เองผมเข้าใจว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยผมมองประเด็นแรกก็คือตัวเด็กเองเนี่ยผมคิดเสมอว่าถ้าผมมาอยู่ที่นี่ผมจะสร้างโอกาสคำว่าโอกาสเนี่ยความเสมอภาคทางการศึกษาความเสมอภาคคำว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับมีอะไรที่จะส่งเสริมในเรื่องของว่าทำภาษาผมก็ส่งเสริมถึงแม้อาจจะมีข้อบัญญัติข้อบังคับอาจจะไม่เหมือนกันก็ตามกลุ่มชาติพันธุ์ที่นี่เขาจะนับถือบรรพบุรุษนะครับส่วนผมเนี่ยจะนับถือพระเจ้าแต่เราเอาประเด็นเหล่านี้มาเป็นข้อแตกต่างแตกแยกไม่ได้โอกาสเด็กที่จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมของตนเองเนี่ยมันต้องสมควรจะได้เรียนรู้นะครับTangan sa. Doon, tupok tangan sa.
กดตั้งกันซะพอเราได้เข้ามาสอนก็เห็นเด็กแบบสนใจเด็กพูดได้เด็กตอบได้แล้วแบบมันดีมากเด็กมีพัฒนาการแล้วก็เด็กเริ่มเห็นความสำคัญแล้วดูจากการกลับไปพูดกับที่บ้านเอาเพลงไปร้องกับที่บ้านผู้ปกครองก็ฟีดแบ็กกลับมาหาเราว่าแบบเนี่ยนะลูกกลับไปลูกฉันกลับไปลูกฉันพูดภาษาอุรักละโวยบางทีจะมีคนที่แบบนั้นแม่ต้องพูดภาษาอุรักละโวยนะอะไรแบบเนี้ยเราก็แบบเราสร้างเด็กได้จริงๆวันแรกไปสอนอนุบาลเนาะเมื่อก่อนเขาบอกว่าพ่อแม่เขาอะเด็กก็ไม่เคยพูดพอสอนแค่3 วันกลับบ้านไปซาดูวาติกาไปลิมาพอรู้ว่าผมเป็นคนสอนก็อ๋อดีแล้วนะให้สอนไปเลยพ่อแม่เขาก็เห็นด้วยแล้วก็หลังจากทำตัวนี้มาผมรู้สึกว่าภูมิใจนะจากที่คนไม่เคยรู้จักที่นี่เข้ามาศึกษาที่นี่หลายคนเยอะมากเลยมาเอาเก็บข้อมูลมาทำอะไรที่นี่คือพยายามจะจากที่เขาไม่รู้จักเราเลยเมื่อก่อนสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือความเป็นตัวเราพอเรามีความเป็นตัวเราแล้วเรามีจุดยืนแล้วเราอยู่กับสังคมข้างนอกได้เรามีทุกอย่างเหมือนกับสังคมข้างนอกเรามีสิทธิทุกอย่างแล้วเราไม่ได้ด้อยค่าในความคิดเราไม่ได้ด้อยค่าในอะไรหลายๆอย่างที่คนอื่นเคยมองเราว่าเราเนี่ยเป็นชาติพันธุ์ที่แบบดำซกมกสกปรกมีภาษาพูดเหม็นข้าวปลาอะไรแบบเนี้ยพอเราได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกับคนข้างนอกแล้วแบบเรารู้สึกว่าเรามีทุกอย่างเหมือนกันแล้วทุกคนยอมรับเราแล้วเราพิเศษจริงๆอันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบโหสุดยอดภาษาได้หลายอย่างตรงนี้จากที่กลุ่มเล็กๆเนาะจากคนที่ไม่กล้าออกไปข้างนอกไม่กล้าแสดงตัวเป็นชาวรักละโวยเมื่อก่อนแต่ตอนนี้พอผมเห็นตอนนี้ผมสบายใจแล้วว่าทุกคนกล้าเปิดเผยแล้วว่าที่นี่คืออุรักละโวยเวลาใครถามก็พูดได้เต็มปากว่าผมอุรักละโวยการที่มรดกทางวัฒนธรรมเนาะของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะคงอยู่ได้เนี่ยมันไม่ใช่กำลังความสามารถของกลุ่มนั้นกลุ่มเดียวแต่มันจำเป็นที่ต้องได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากกลุ่มวัฒนธรรมที่อยู่รายรอบด้วยสำหรับในกรณีของเกาะลันตาเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีแกนนำอุรักละโวยที่เข้มแข็งเยาวชนอุรักละโวยที่เข้มแข็งแต่ถ้ากลุ่มที่อยู่รอบๆข้างเขาถ้าหากว่าไม่ได้มีการยอมรับในตัวตนของกลุ่มคนอุรักละโวยเองเนี่ยกลุ่มอุรักละโวยเนี่ยก็จะอยู่ไม่ได้กลุ่มอุรักละโวยก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีตัวตนไม่เป็นที่ยอมรับของกลุ่มคนที่อยู่ในเกาะลันตาเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการยอมรับตัวตนซึ่งกันและกันของทุกๆกลุ่มวัฒนธรรมนอกเหนือจากกลุ่มชาวเลอุรักลาโวยแล้วในอีกหลายพื้นที่ของประเทศไทยก็ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์อีกหลายกลุ่มที่มีอัตลักษณ์อันทรงคุณค่าและควรค่าแก่การเก็บรักษาแต่หากคนในสังคมไม่ช่วยกันสนับสนุนและส่งเสริมให้เจ้าของอัตลักษณ์เห็นถึงคุณค่าของอัตลักษณ์นั้นๆแน่นอนว่าอัตลักษณ์เหล่านี้ก็จะสูญหายไปตามกาลเวลากาลครั้งหนึ่งวัฒนธรรมแห่งท้องทะเลของชาวอุรักลาโวยค่อยๆถูกกลืนหายไปในเกลียวคลื่นผู้อาวุโสต่างพยายามช่วยกันไม่ให้ภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชนหายไปและด้วยความพยายามก็ได้พบสิ่งมหัศจรรย์ที่ช่วยทำให้สรรพสิ่งที่กำลังจะตายกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์และสิ่งนั้นก็คือภาษาเมื่อภาษาคืนชีพเรื่องเล่าความรู้
ภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมาก็กลับมามีชีวิตขึ้นอีกครั้ง การส่งต่อทางวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่นก็ดำเนินไปด้วยความภาคภูมิใจในภาษาของตน เชื่อหรือไม่ว่าหากภาษาดำรงอยู่ก็ยากที่วัฒนธรรมจะสูญหายไป